ช้งานนะครับผมกับอำเภอนาเกครับกับสถานนาเกของเราแต่ก้อยก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเอานะครับผมถ้าจะขี่จากนาเกมาเลยก็ไกลนะครับผมประมาณ200 กิโลนะครับ200 กว่ากิโลนะครับผมมอเตอร์ไซค์ถ้าจะขับมาก็เลยขับกลับมาบ้านดีกว่ามานอนพักก่อนวันนี้ก็วันเช้าวันจันทร์นะครับ ก็ไปเอาฝนจะตกกระพอนะพี่น้องเรื่องแล้วฟ้าจะขึ้นตกหนักกระพอละบินเช้าพระยังไม่บินทบาทเพราะว่าตื่น7:15แล้วเป็นคาทอลิกอยู่
วันนี้วันพระซะด้วยต้องซื้อพวงมาลัยซะแล้วพี่น้องไหว้รถซะหน่อยครับผมเติม95ครับเต็มถังครับผมมี43 บาท60 เท่าที่บ่200คนละประมาณนี้แต่ก่อนพอเติม100เต็มถัง180คือเราเป็นทาง180 บาทครับพี่น้อง